ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะมาทดลองใช้นะคะกิมบอลอันใหม่ แล้วก็พามาเดินเล่นนะคะในรู้สึกว่าจะเป็นวัด ตอนแรกจะตั้งชื่อหัวข้อว่าวิธีการแก้ดวงตกนะคะน้องยุ้ยสวัสดีค่ะ เงียบมาเสียงลิงรีเรไรวิธีการแก้ดวงตกนะในวันที่อ่อนแอนะวันนี้นะคะจะมานี่เลยเฮ้ยเราจะไม่เห็นบรรยากาศนี่ให้ดูบรรยากาศภูเขานิดนึงมีพระด้วยนะข้างหลังเนี่ยเขาเป็นแกะสลักหินนะคะเป็นหน้าผาแล้วก็แกะสลักด้วยสวยงามมากนะคะใหญ่มากๆนะแต่ว่าดูอย่างนี้มันก็จะดูว่าเล็กไปหน่อยนะเป็นหน้าผาเลยวันนี้ก็มาไลฟ์ หายไปนะคะวันนี้มาไลฟ์ตอนเย็นนะคะเนื่องจากว่าแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนคืนจะได้ไลฟ์อีกรอบหนึ่งไหมนะคะวันนี้ก็มาไลฟ์ลองกิมบอลตัวใหม่ด้วยนะคะว่ามันจะแบบว่าการสั่นดีๆขนาดไหนนะคะก็เดินไปไลฟ์ไปแล้วกันนะคะการสั่นได้ไหมได้อยู่นะก็เป็นวัดนะคะเป็นวัดที่เรียกว่าเป็นวัดที่เงียบมากมาเดินเล่นในยามเย็นๆเนี่ยก็จะรู้สึกดีมากนะคะเพราะว่าเป็นวัดที่สวยงามนะคะเงียบสงบนะแล้วก็ปลอดภัยนะคะปลอดภัยเลยนะอันนี้ก็มาไลฟ์กันนะคะคือก็ไม่ได้ตั้งใจหัวข้อเท่าไหร่แต่ว่ามาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปเขียนหัวข้อใหม่แล้วกันนะคะว่าเวลาที่แบบว่าเราแบบรู้สึกว่าดวงเราตกเรารู้สึกว่าเราแบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจะแบบว่าจัดการกับมันยังไงนะคะก็คือนะเวลาที่เราดวงตกคือจริงๆแล้วอะคำว่าดวงตกเนี่ยได้ยินเสียงครูไหมใครเข้ามาทักทายกันด้วยนะว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าคือจะบอกว่านะคะคำว่าดวงตกเนี่ยเอาจริงๆนะมันไม่ได้มีคำว่าดวงตกอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยจะเป็นประมาณว่าจิตตกมากกว่านะคะคำว่าจิตตกก็คือจิตใจเราเนี่ยมันบอกว่ารู้สึกแบบห่อเหี่ยวแห้งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดเหตุการณ์แบบบางอย่างที่เราแบบรู้สึกได้ว่าเรารู้สึกแบบจิตตกอ่ะนั่นแหละมันไม่ใช่คำว่าดวงตกแต่มันคือจิตตกนะจิตตกก็คือการที่เราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ไหวแล้วไม่รู้สึกไม่ดีกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะหลายๆคนนะที่ครูให้ไปก็จะบอกครูคะช่วงนี้หนูตกโฟล์จิตตกนะคะเพราะว่าหนูเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยครูก็เป็นนะก็มีห่อเหี่ยวนะคะฮอร์โมนมันก็เกี่ยวข้องกับเราเหมือนกันนะคะวันนี้เดี๋ยวไลฟ์สั้นๆพาเดินมากกว่าก็ฮอร์โมนของเราก็เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าเราอาจจะด้วยร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันเป็นน้ำเนาะมีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเราสมมติว่าเราห่อเหี่ยวเราจิตตกนะคะเพราะว่าน้ำในร่างกายของเราเนี่ยมันเยอะบางคนเนี่ยจะบอกว่าหนูชอบชวนแฟนทะเลาะในช่วงวันพระนะอันนี้ประเด็นหลักเลยนะคะการชวนแฟนทะเลาะในช่วงวันพระเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฮอร์โมนในร่างกายมันแปรปรวนไงแล้วมันก็เลยทำให้เราอะหงุดหงิดง่ายนะคะนอยง่ายเซ็งง่ายอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะแบบชวนทะเลาะกันบ่อยๆนะอย่าขออนุญาตแบบว่ามาเอากระเป๋าก่อนเพราะว่านะถือกระเป๋าไว้ด้วยนะโอเคอยากจะพาดูนะคะทีเนี้ยวิธีการนะคะในการที่เราจะแบบว่าไม่ทำให้เราตกโฟล์อะทำยังไงใช่ไหมเวลาที่เราแบบหงุดหงิดเวลาที่เราแบบเป็นประจำเดือนเวลาที่เราร่างกายไม่แข็งแรงนะคะก็วิธีการง่ายๆนะคะก็คือมาออกกำลังกายเยอะนี่เดินคือแบบเดินมาแบบนะเหนื่อยนะ เพราะมันจะมีนะคะเดี๋ยวให้ดูทางขึ้นเขานะวัดนี้นะคะชื่อว่าวัดเขาพระศรีสันเพชรยารามอาจจะอ่านไม่ออกนะคะเป็นวัดที่อันนี้เจดีย์เนี่ยเจดีย์อันนี้นะคะมันจะเป็นสมัย
อยุธยานะข้างบนเนี่ยที่เนี่ยนะคะจะเป็นสมัยยุคทวารวดีใครรู้จักยุคทวารวดีมั้งก็จะเป็นยุคสมัยประมาณแบบก่อนสุโขทัยแล้วแต่ว่าข้างล่างเนี่ยถ้าอันเนี้ยข้างล่างเนี่ย 2.5 เมตรอ่ะจะเป็นแบบเจดีย์ยุคสมัยทวารวดียุคเผยแพร่ศาสนาพุทธที่แรกเลยนะที่แรกของประเทศไทยเลยนะแล้วแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นสมัยอยุธยาครอบเอาไว้เป็นเจดีย์8 เหลี่ยมนี่ทางเนินเห็นไหมเห็นทางขึ้นเขาไหมจ๊ะสูงเหมือนกันนะมีทางขึ้นเขาอยู่นี่แหละนะคะก็เป็นแบบเจดีย์ที่แบบเก่าอะตั้งแต่สมัยยุคอยุธยาเขาครอบเอาไว้นะคะครอบของเจดีย์สมัยยุคทวารวดีเอาไว้นะแล้วเขาก็เจอหินอันนี้นะคะเป็นหินที่แกะสลักแบบคำว่าอะไรไม่รู้ว่ามันแปลว่าหัวใจอะไม่รู้เหมือนกัน มันแปลว่าแบบหัวใจโอ้ยแอบกล้องหายแป๊บนึงรู้สึกเมื่อยกับการถือเกมโบนี่มั้งโอเคล็อกหน้าไว้ก่อนเนี่ยอย่าให้ดูเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันแปลว่าหัวใจแปลว่าหัวใจเหมาะกับพวกเราเหมาะกับเทพีแห่งรักอย่างพวกเรานะจ๊ะเงียบสงบมากเลยได้ยินเสียงดิ่งดีเลไลกันไหมจ๊ะอย่าไปให้ดูด้านหน้าดีกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะเจดีย์สถูปอะไรวะมณฑปพูดไม่ถูกเลยมณฑปนะมณฑปนี่เลยสวยมากเดี๋ยวต้องไปดูข้างล่างเพราะว่าจะไม่เห็นนะคะอันนี้จะเป็นพระมีพระมากมายเลยมีตีระฆังด้วยแอบตีระฆังฮะใช่รู้สึกดีอันนี้จะเป็นวัดที่ครูชอบมาตอนเย็นๆนะคะมาตอนเย็นๆเพื่อที่จะแบบว่ามาเดินเล่นอะไรประมาณนี้แอบตีระฆังให้ฟังตีเป็นโน้ตกันเลยทีเดียวตีเป็นโน้ตเพลงกันเลยทีเดียวนะคะตีเป็นจังหวะโน้ตเพลงกันเลยทีเดียวนี่อยากให้ดูสถูปพูดถึงจิตตกต่อก่อนที่จะเห็นภาพสถูปจิตตกนะคะก็คือเราก็ต้องออกกำลังกายจ้ะถ้าเกิดว่าแบบร่างกายอ่อนแอไม่สบายหรือว่าเป็นเมนวันนั้นของเดือนก็ต้องออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ให้ดูนี่สวยไหมโอ้ยสวยมากสวยสุดๆเลยนะคะก็คือให้ออกกำลังกายก่อนนะก่อนทำร่างกายให้แข็งแรงเลยว่างั้นเถอะแล้วก็นั่งสมาธิเนี่ยสำคัญนะคะเพราะว่ากายกับจิตมันสำคัญเนาะร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันสำคัญนะคะมันเป็นอะไรที่แบบต้องสอดคล้องกันนะคะส้มจีสวัสดีจ้าแอบมาให้ดูบรรยากาศสวยๆอันนี้เป็นบ่อที่เขาเรียกว่าวันนี้พาเที่ยวนะชวนเที่ยวอันนี้เป็นบ่อที่เป็นเหมือนกับอะไรวะเมืองลับแลที่เขาบอกว่ามันเป็นเมืองลับแลนะแบบเหมือนมันมีตำนานอะว่าเป็นเมืองลับแลที่มันมีทางเข้าเมืองลับแลอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะแอบงงกับกิมบอลตัวนี้ นิดนึงลองใช้กิมบอลแต่ถ้าเกิดใครอยากออกกำลังกายต้องนี่เลยครับเดินขึ้นเขามาจ้ะเดินขึ้นเขามานะคะโอ้ยมองเห็นไหมเนี่ยนี่ไงสูงไหมเดินขึ้นเขามานั่นแหละเดินขึ้นเขามาเราก็จะเห็นวิวเมืองค่ะสวยมากเลยวิวเมืองถ้าเป็นบ้านของครูนะคะจะอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงเสาสูงมีเสาสูงอยู่เสาวิทยุตู้นมองไม่เห็นแน่เลย
นั่นแหละก็จะเป็นแบบเราต้องเดินขึ้นเขามาเนาะลองเดินขึ้นเขากันมานะคะ ถ้าเกิดแบบอยากออกกำลังกายนะคะ เดินขึ้นเขากันมาค่ะแต่ถ้าไม่อยากออกกำลังกายก็ด้านหลังขึ้นมาด้านหลังแทนอ่ะวันนี้เดี๋ยวค่อยไปแก้หัวข้อนะคะในการไลฟ์ก็คือนะถ้าจิตตกดวงตกจิตตกนะคะวันนั้นของเดือนทำยังไงก็คือนี่แหละ1ออกกำลังกายนะคะ2ก็คือการนั่งสมาธินะ2อย่างง่ายๆแค่นี้เองนะคะเป็นทริคง่ายๆแล้วก็พาเที่ยวไปด้วยอย่าให้ไปดูรอบๆนะคะอันนี้ก็รอบแล้วล่ะเหนื่อยเหนื่อยมากสั้นๆแล้วกันนะคะให้หายคิดถึงเพราะว่าครูก็บอกเลยนะคะว่าตอนที่มีนักเรียนมาบอกว่าครูหนูจิตตกหนูแบบเป็นวันนั้นของเดือนหนูจิตตกหนูครูก็ตกเหมือนกันจ้านะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าครูก็วันนั้นของเดือนเหมือนกันก็เลยตกเหมือนกันนะแอบให้ดูอันนี้เป็นด้านหลังสวยไหมแต่ต้องไปดูด้านโน้นดีกว่าสวยกว่าเป็นวันนั้นของเดือนจ้ะไลฟ์นี้ต้องเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะที่จะเข้าใจก็คือถ้าร่างกายอ่อนแอจิตใจอ่อนแอตามถ้าจิตใจอ่อนแอร่างกายก็จะอ่อนแอตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะคะว่ากายกับจิตสำคัญนะคะกายกับจิตสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้เราดูแลกายและจิตของเราให้สัมพันธ์กันทำงานสัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงจิตใจมันก็แบบฮึดสู้มาได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราดูแลจิตใจเราให้แข็งแรงนะคะเราก็จะฟื้นฟูร่างกายของเรามาได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวแอบไปให้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะถ้ำขุนแผนพานางพิมพ์อะไรเงี้ย พี่โทนี่เคยให้ครูดูไงแล้วครูก็จำไม่ได้แหละอยู่ตรงไหนอ๋อนี่อยู่ตรงหลังพระศรีวลีอันนี้นะคะอยู่ตรงหลังพระศรีวลีโอ้ยเดินเหนื่อยมากอยู่ตรงหลังพระศรีวลีนะคะตรงนี้อย่าให้ดูเฮ้ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนสมัยก่อนนะจะเป็นน้ำตกเขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ขุนแผนพานางพิมพ์มาเล่นน้ำตกที่หนีขุนช้างมานั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันจริงไม่จริงเกิดไม่ทันนะโอเคไลน์นี่เหนื่อยมากนะออกกำลังกายกันดูชุดครูไหมโอ้ยมองไม่เห็นปึ๊บนี่เห็นไหมเราต้องมีการออกกำลังกายกันเกิดขึ้น เตรียมพร้อมมากนะคะก็นั่นแหละนะเดี๋ยวลากันไปด้วยจำไว้ว่าถ้าเราจิตตกนะหรือรู้สึกว่ามันเหนื่อยใจท้อใจนะคะหรือว่าร่างกายอ่อนแอก็เนี่ยแหละบอกเลยว่าทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วจิตใจจะแข็งแรงตามและถ้าเกิดใครร่างกายอ่อนแอทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วร่างกายจะแข็งแรงตามนะจ๊ะโอเคบายบายเหนื่อยแล้วบายบาย